10คัมภีร์นักขายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันนี้ฉันเริ่มต้นชีวิตใหม่วันนี้ฉันสลัดคราบเก่าที่ได้ทนความบอบช้ำของการล้มเหลวและบาดแผลของความต่ำต้อยมานานเกินไปแล้ววันนี้ฉันเกิดใหม่และถิ่นเกิดของฉันคือไร่องุ่นที่มีผลให้กับทุกคนวันนี้ฉันจะเด็ดผลองุ่นแห่งปัญญาจากต้นไม้ที่สูงที่สุดและดกที่สุดเพราะว่าต้นองุ่นเหล่านี้ถูกปลูกโดยเหล่าคนที่ทรงปัญญาที่สุดในสายอาชีพของฉันรุ่นแล้วรุ่นเล่าวันนี้ฉันจะดื่มด่ำกับผลองุ่นพวกนั้นและฉันจะกลืนเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่ฝังอยู่ในองุ่นทุกๆผลและชีวิตใหม่จะเริ่มเบ่งบานในตัวฉัน เส้นทางอาชีพที่ฉันได้เลือกเรียงรายไปด้วยโอกาสแต่ก็เต็มไปด้วยความเสียใจความสิ้นหวังและเศษซากของพวกล้มเหลวทับถมกันกองสูงเสียจนเงาสามารถปิดบังพีระมิดทั้งหมดของโลกนี้ได้เลยแต่ถึงอย่างไรฉันก็จะไม่ล้มเหลวเหมือนคนอื่นเพราะตอนนี้ในมือของฉันมีแผนที่ซึ่งจะนำฉันฝากกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากไปสู่ฝั่งฝันที่เมื่อวานยังดูเหมือนเป็นแค่ฝันลมๆแรงๆความล้มเหลวไม่ใช่รางวัลแห่งการต่อสู้ของฉันอีกต่อไปธรรมชาติไม่ได้สร้างร่างกายฉันขึ้นมาเพื่อทนต่อความเจ็บปวดฉันใดมันก็ไม่ได้สร้างชีวิตของฉันให้มาทนต่อความล้มเหลวฉันนั้นทั้งความล้มเหลวทั้งความเจ็บปวดเป็นสิ่งแปลกปลอมในชีวิตของฉันในอดีตฉันอาจเคยยอมรับความล้มเหลวเหมือนที่เคยยอมทนความเจ็บปวดแต่ตอนนี้ฉันขอปฏิเสธมันและเตรียมพร้อมสำหรับปัญญาและหลักการต่างๆที่จะนำฉันออกจากเงามืดไปสู่แสงสว่างแห่งความมั่งคั่งฐานะและความสุขเกินยิ่งกว่าความฝันอันสูงสุดที่ฉันเคยมีจนกระทั่งแม้ผลไม้ทองคำในสวนสวรรค์ก็เป็นเพียงรางวัลที่คู่ควรสำหรับฉันเวลาสอนทุกอย่างแก่ผู้ที่มีชีวิตตลอดกาลแต่ฉันไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นในช่วงเวลาที่จำกัดฉันต้องฝึกฝนศิลปะแห่งความอดทนเพราะธรรมชาติไม่เคยรีบร้อนการสร้างต้นมะกอกซึ่งเป็นราชาแห่งต้นไม้ต้องใช้เวลา100 ปีแต่ต้นหอม9 สัปดาห์ก็แก่แล้วฉันเคยใช้ชีวิตอย่างต้นหอมแต่ไม่เคยชอบตอนนี้ฉันจะเป็นต้นมะกอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรืออีกในหนึ่งนักขายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วจะทำอย่างไรล่ะเพราะฉันไม่มีทั้งความรู้หรือประสบการณ์ที่จะสร้างความยิ่งใหญ่แถมยังเดินสะดุดความไม่รู้และตกอยู่ในวังวนแห่งการสงสารตัวเองคำตอบนั้นง่ายนิดเดียวฉันจะเริ่มต้นฉันจะเริ่มเดินทางโดยไม่แยแสต่อความรู้ที่ไม่จำเป็นหรือประสบการณ์ที่ไร้ความหมายธรรมชาติได้ให้ความรู้และสัญชาตญาณกับฉันมาเรียบร้อยแล้วซึ่งเฉียบแหลมกว่าสัญชาตญาณของสัตว์ทุกตัวในป่าอีกอย่างประสบการณ์มักถูกประเมินค่าเกินจริงซึ่งส่วนใหญ่ก็โดยคนชราที่ได้แต่พยักหน้าทำท่าฉลาดแต่พูดจาโง่เขลาจริงๆแล้วประสบการณ์สอนเราได้แต่มันกินเวลามนุษย์หลายปีจึงทำให้ค่าของมันด้อยลงไปตามสัดส่วนของเวลาที่จำเป็นในการที่จะได้ปัญญาจากมันมาอีกอย่างประสบการณ์ก็เหมือนแฟชั่นคือหลักการปฏิบัติที่ใช้ได้ผลในวันนี้แต่ใช้ไม่ได้ผลและไม่เข้าท่าในวันพรุ่งนี้เฉพาะกฎความสำเร็จเท่านั้นที่เป็นอมตะและตอนนี้ฉันก็มีมันแล้ว
ราะกฎต่างๆที่จะนำพาฉันสู่ความยิ่งใหญ่ได้ถูกบันทึกในคัมภีร์เหล่านี้แล้ว สิ่งที่มันจะสอนฉันคือการหลีกเลี่ยงความล้มเหลวมากกว่าการตักตวงความสำเร็จ เพราะความสำเร็จก็แค่สภาพจิตอย่างหนึ่งเท่านั้น แม้ในหมู่นักปราชญ์เป็นพันคนยังไม่มี2 คนไหนที่ให้นิยามความสำเร็จเหมือนกัน แต่ความล้มเหลวมีความหมายอย่างเดียวคือการไม่สามารถบรรลุเป้าหมายต่างๆในชีวิตแม้ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นอะไร จริงๆแล้วข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวระหว่างคนที่ล้มเหลวและคนที่สำเร็จคือนิสัยของคนเหล่านั้นนิสัยที่ดีคือกุญแจสู่ความสำเร็จทั้งปวงนิสัยที่ไม่ดีเป็นประตูสู่ความล้มเหลวทั้งปวงฉะนั้นกฎข้อแรกที่ฉันจะเชื่อฟังก่อนกฎข้ออื่นทั้งหมดคือฉันจะสร้างนิสัยที่ดีทั้งมวลและตกเป็นทาสของมันตอนยังเด็กฉันตกเป็นทาสของการทำตามอำเภอใจตอนนี้ฉันเป็นทาสของนิสัยต่างๆเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ทุกคนฉันเคยยอมสูญเสียอิสรภาพในการเลือกให้กับนิสัยต่างๆที่สั่งสมมาหลายปีและการกระทำต่างๆในอดีตของฉันเริ่มบอกลางอนาคตอันจำกัดของฉันแล้วการกระทำต่างๆของฉันถูกปกครองโดยความอยากอารมณ์อคติความโลภความรักความกลัวสิ่งแวดล้อมและนิสัยและเผด็จการที่น่ากลัวที่สุดก็คือนิสัยดังนั้นหากยังไงฉันก็ต้องตกเป็นทาสของนิสัยที่ดีนิสัยที่ไม่ดีต้องถูกทำลายและแทนที่ด้วยนิสัยที่ดีฉันจะสร้างนิสัยที่ดีและตกเป็นทาสของมันฉันจะทำสิ่งที่ยากๆนี้ให้สำเร็จได้ยังไงล่ะก็จากคัมภีร์เหล่านี้เพราะคัมภีร์แต่ละม้วนมีหลักการที่จะขับนิสัยที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตและแทนที่ด้วยนิสัยที่ดีที่จะพาฉันเข้าใกล้ความสำเร็จเพราะเป็นกฎธรรมชาติที่ว่าวิธีเดียวที่ทำลายนิสัยเก่าคือการสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาทดแทนดังนั้นเพื่อให้คำสอนในคัมภีร์ได้ทำหน้าที่ของมันฉันต้องฝึกฝนตนเองให้สร้างนิสัยใหม่ๆเรื่องนิสัยแรกก็คือฉันจะอ่านคัมภีร์แต่ละม้วนเป็นเวลา30 วันตามวิธีที่อธิบายต่อไปนี้ก่อนที่ฉันจะอ่านคัมภีร์ม้วนถัดไปวิธีคืออย่างแรกตื่นเช้าฉันจะอ่านเงียบๆในใจต่อไปหลังอาหารเที่ยงฉันจะอ่านอีกครั้งในใจสุดท้ายฉันจะอ่านอีกครั้งก่อนเข้านอนสำคัญที่สุดครั้งนี้ฉันจะอ่านออกเสียงในวันถัดไปฉันจะทำแบบนี้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนครบ30 วันจากนั้นฉันจะอ่านคัมภีร์อันถัดไปและทำเช่นเดิมอีก30 วันฉันจะทำเช่นนี้จนกว่าจะอ่านครบทุกม้วนและการอ่านของฉันจะกลายเป็นนิสัยใหม่แล้วฉันจะได้อะไรจากนิสัยใหม่นี้ฉันจะได้ความลับของความสำเร็จทุกประการในโลกนี้เนื้อหาของทุกสิ่งที่ฉันอ่านทุกๆวันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกแต่ที่สำคัญที่สุดมันจะซึมซับเข้าไปยังจิตใต้สำนึกของฉันเจ้าขุมพลังลึกลับที่ไม่เคยหลับซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความฝันต่างๆที่ฉันมีและมักจะทำให้ฉันเป็นไปในแบบที่ตัวเองก็ไม่เข้าใจเมื่อคำสอนในคัมภีร์ถูกซึมซับเข้าไปในจิตใต้สำนึกของฉันจะเริ่มตื่นขึ้นทุกวันทุกเช้าพร้อมกับพลังที่ไม่เคยมีมาก่อนกำลังวังชาจะเพิ่มขึ้นความกระตือรือร้นทะยานความปรารถนาที่จะออกไปเผชิญกับโลกกว้างจะบดบังความกลัวที่เคยมีฉันจะมีความสุขเกินกว่าที่เคยเชื่อว่าเป็นไปได้ในโลกแห่งความดิ้นรนและโศกเศร้านี้ในที่สุดฉันจะพบว่าตัวเอง
ตอบโต้ทุกสถานการณ์ตามหลักตามหลักการในคัมภีร์สอนและจะง่ายขึ้นทุกครั้งในเวลาไม่นานเพราะผ่านการฝึกฝนด้วยวิธีนี้นิสัยใหม่ที่ดีจะเกิดขึ้นเพราะอะไรที่ทำได้ง่ายขึ้นจากการได้ทำซ้ำๆเราจะรู้สึกเพลิดเพลินที่จะทำและอะไรที่ทำแล้วรู้สึกเพลิดเพลินมนุษย์ก็จะทำบ่อยขึ้นโดยธรรมชาติเมื่อฉันทำบ่อยมันจะกลายเป็นนิสัยและฉันจะตกเป็นทาสของมันและเนื่องจากมันเป็นนิสัยที่ดีต่อไปนี้คือความตั้งใจของฉันวันนี้ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่และสัญญาว่าและสัญญากับตัวเองว่าฉันจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาชะลอการเติบโตของชีวิตใหม่ของฉันฉันจะไม่พลาดการอ่านนี้แม้แต่วันเดียวเพราะวันนั้นไม่สามารถหวนกลับมาหรือทดแทนได้ ฉันต้องไม่และจะไม่ยอมเลิกนิสัยการอ่านคัมภีร์นี้จริงๆแล้วเวลาอันน้อยนิดที่ใช้ไปในทุกวันเพื่อสร้างนิสัยใหม่นี้เป็นราคาที่ถูกมากเมื่อเทียบกับความสุขและความสำเร็จที่จะเป็นของฉันขณะที่ฉันอ่านคำสอนเหล่านี้ซ้ำไปซ้ำมาฉันจะไม่ยอมให้ความสั้นหรือความเรียบง่ายของคำสอนเป็นเหตุให้ฉันไม่จริงจังกับมัน องุ่นนับพันถูกคั้นเพื่อให้ได้ไวน์เพียงเหยือกเดียวส่วนเปลือกและเมล็ดองุ่นก็ถูกโยนเป็นอาหารนกเช่นเดียวกับองุ่นแห่งปัญญาอมตะเหล่านี้ที่ถูกคัดกรองจนเหลือแค่ความจริงอันบริสุทธิ์เป็นคำสอนที่ถูกจารึกไว้ในคัมภีร์ฉันจะดื่มด่ำคำสอนเหล่านี้และจะกลืนเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จลงไปวันนี้ฉันได้ทิ้งอดีตไปแล้ว ฉันจะเดินอย่างสง่างามท่ามกลางผู้คนและเขาจำฉันไม่ได้เลยเพราะวันนี้ฉันเป็นคนใหม่พร้อมกับชีวิตใหม่